บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากคณะนักร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยมหิดลกับการประกวดขับร้องประสานเสียงในเวทีระดับโลกหลังจากที่คณะนักร้องประสานเสียงจากมหาวิทยาลัยมหิดลหรือ MU Core ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยการคว้า5รางวัลสำคัญจากการประกวดประสานเสียงระดับนานาชาติรายการ The International Competition of Children's and Youth Chorus and Vocal Corps Ensembles ประเทศรัสเซียตอนแรกเราไม่รู้สักอย่างครับเราต้องเริ่มหาข้อมูลแล้วเราก็คาดหวังว่าที่นู่นน่าจะแบบเขาเป็นเมืองที่เก่งด้านดนตรีอยู่แล้วแล้วก็คาดหวังสูงซ้อมให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้คณะนักร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยมหิดลหนึ่งในความภาคภูมิใจที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนให้การสนับสนุนและผลักดันให้เยาวชนกลุ่มนี้ได้มีเวทีแสดงผลงานด้วยการประเดิมรายการแข่งขันขับร้องประสานเสียงในรายการ Slovakia Cantat 2013 ณ สาธารณรัฐสโลวาเกียความคาดหวังนะครับแน่นอนว่าทุกคนไปแข่งก็หวังที่จะได้รับรางวัลกลับมาแต่ผมว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจริงๆความภาคภูมิใจที่เราได้เหมือนกับเอาแผนที่ประเทศไทยไปวางไว้ที่ยุโรปมันเป็นความภูมิใจเป็นสิ่งที่ประเมินไม่ได้และนี่คืออีกหนึ่งความสามารถของเด็กไทยที่จะก้าวไกลในระดับนานาชาติอย่างความภาคภูมิใจสู่พี่น้องชาวไทยทุกคนไทยเบฟขอบันทึกคณะนักร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยมหิดลกับการประกวดขับร้องประสานเสียงในเวทีระดับโลกเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหา